ต้องมีดีไหมครับแบบนี้ใกล้ชิดกันแบบนี้ในวันเวลาที่มันถูกต้องนะ it's right time นะครับที่เราจะมาเจอกันนี่มันก็แบบว่ามันเสร็จไป7 รอบนะครับทุก3 เดือนมีอีกสักพักหนึ่งก็จะมีข่าวมาบอกว่าจะมีอะไรให้ฟังให้ดูกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าผมรู้สึกแล้วว่าจะขอทำทุกอย่างตอบแทนทุกคนที่ทำให้จากบ้านหลังน้อยจากไม่มีอะไรเลยจากส้วมแตกเป็นขี้ลอยมาเนี่ยจนที่วันนี้มีบ้านสวยๆอยู่เราสามารถจะส่งแม่ไปอยู่บนสวรรค์แล้วตอนนี้เราจะขอตอบแทนทุกคนเราจะทำทุกอย่างเราจะร้องเพลงให้เพราะที่สุดและเราจะมาเจอทุกคนให้บ่อยๆที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ให้ทำให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดแต่สิ่งที่เราอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าคนเราสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือการดูแลตัวเองนะครับไม่มีใครดูแลเท่าตัวเราเองแล้วเข้าห้องน้ำแล้วประตูก็ไม่มีใครดูแลก็เหลือเราคนเดียวเราก็ต้องดูดีว่าเราจะเดินยังไงไม่ให้มันลื่นใช่ไหมตราบใดที่เรามีสติอยู่เราคิดว่าคนที่ควรจะดูแลตัวเองที่สุดเราอยากจะซิ้นพวกเราทุกคนนะครับให้กลับไปบอกคนที่รักด้วยว่าคนที่อยู่ในกระจกตื่นขึ้นมาตอนเช้าเห็นกระจกคนในกระจกมันเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดเพราะว่าเกิดมาเพื่อที่จะดูแลทุกคนเท่านั้นเองมีตาเพื่อที่จะมองทุกคนแต่ลืมดูตัวเราเองบางครั้งกลับมาดูตัวเรานะครับถามเขาว่าเขาเหนื่อยมากไหมเขาฟอร์สตัวเองเกินไปหรือเปล่าเขาทำอะไรเยอะไปไหมในศาสนาของเราเขาบอกว่าการแผ่เมตตาให้แผ่เมตตาตัวเราเป็นคนแรกก่อนแล้วค่อยจะแผ่เมตตาให้คนอื่นฉะนั้นบทรักทุกคนไม่ได้แปลว่าเหมือนสัมภาษณ์นะครับนี่พูดจริงๆอายุ16แล้วอยากบอกทุกคนว่าดูแลตัวเองดีๆ Take good care of yourself